ที่จริงอะตอนแรกเลยอะไม่คิดว่าจะเข้ากันได้ด้วยซ้วันแรกเจอแบบนิ่งๆตัวขาวๆใส่เสื้อเชิ้ตมาอะไรหน้าสดเลยแล้วแบบผ่องมากเลยหน้าเขาแบบพอเขารู้จักหน้าแบบแกล้ง แกล้งแต่วันแรกที่เจอ ที่จริงผมมีอดีตเหมือนกันที่อาจจะคล้ายๆกับชินโดนคอมเมนต์ว่าคุณไม่มีความเป็นศิลปินโอกาสครั้งสุดท้าย ถ้าเราเสียตรงนี้ไปอะเราจบแล้วคืออยู่กับสิ่งนี้ประมาณ9 ปีแล้วเพิ่งมาบทร้องได้ประมาณ3 ปีเนี่ย อยู่กับสิ่งนี้มาจากทศวรรษ ใช่ ว้าว ตั้งแต่เราเล่นซีรีส์หรือว่าตั้งแต่รู้จักกันมา เราแบบผ่านหลายเหตุการณ์มากที่ทุกวันนี้ต้องพูดเลยแบบยอมรับตรงๆเลยว่า อาจจะมีบ้างบางวันที่ energy เราเริ่มสลับกันแล้ว ถ้าให้พูดตรงๆแบบไม่ต้องเกรงใจ อีกคนคืออะไรในชีวิตคุณตอนนี้ สำหรับผมว่าตีเป็น ที่มาว่าอยากให้พี่พูดประโยคเหล่านี้ มันมีหลายๆคำที่สามารถทำท่าทางต่างๆนานาได้ ดูซิว่าทำได้กี่ท่า หมูติดปั่น 1 2 3ทำไม สวัสดีครับ สวัสดีครับวันดีสวัสดีครับ โอ้ยแล้วเป็นเกียรติมาก เห เล มื ย อน ค กั รั น บ ครับ ดีใจด้วยนะ โอ้ยขอบณ แค่ไม่กี่เดือน ครั นะ บ ภาษาอังกฤษต้องใช้คำว่า you made it ก็คือคุณสำเร็จละ ความฝันที่เราได้มีโอกาสทำสิ่งนี้มันเกิดขึ้นแล้วรู้สึกไงบ้างอะ รู้สึกว่าเกินความคาดหมายไปแบบเยอะมากๆครับ เพราะว่าตอนแรกมันก็มีความคาดหวังในระดับหนึ่งที่แบบว่าเราอยากแบบเฟมัสขึ้นนิดนึงอะไรอย่างงี้ใช่เพราะว่าพี่ๆในค่ายหรือว่าอะไรเงี้ยแต่ว่าก็ดีใจมากๆเลยครับ ที่แบบผลตอบรับมันเป็นแบบขนาดนี้อะไรเงี้ยใช่ เป็นยังไงบ้างเพราะมันร้อนๆเลยตอนนี้เพิ่งจบ อ๋อก็ดีใจครับ ครับ ที่ซีรีส์พาเรามาได้ไกลขนาดนี้ แล้วก็เหมือนเป็นเรื่องแรกของพวกเราด้วย ที่ได้รับบทนำเนี่ยแล้วคนชอบด้วยอะไรเงี้ยครับ พี่คิดว่าพอเราได้ทำในสิ่งที่เราไม่คิดว่าในชีวิตนี้มันจะได้ทำแบบมันเหมือนกับไกลมากฝันเนี่ยพอมันแต่คุณผ่านมาเยอะมากนะมันไม่ใช่ว่าแบบเพิ่งมาปีนี้แล้วมันก็ทำเลยอ่ะมันสตอรี่ของทั้งคู่จะบอกว่ามันผ่านมาเยอะกว่าจะได้สิ่งนี้แล้วเมื่อมาเจอกัน แล้วลงตัวกับบทกับโปรดักชันกับทีม แล้วกับ ใช่ แน่นอนกระแสของคนติดตามที่เขาต้องสนับสนุนด้วยถูกปะ ใช่ครับ มันเลยลงตัวหมดเลยทุกอย่างอะความสุขที่ได้รับจากคนรอบข้างที่เขามาหาเราอะอะไรที่ได้ฟังแล้วมันชื่นใจอะคำพูดเช่นแบบไหนบ้าง ผมว่าน่าจะเป็นการที่เขาบอกว่าเราอะทำให้เขาผ่านเรื่อง แย่ แย่ๆในแต่ละวันไปได้ ใช่ มันฮีลได้ด้วย ใช่ครับ ครับ เออ เคยมีเหตุการณ์ครั้งหนึงเป็นงาน private talk พี่คนที่เข้ามาเขาเป็นมีทั้งสองแบบเลย มีทั้งคนที่เป็นหมอจิตแพทย์กับคนที่เป็นผู้ป่วย ครับ คนที่เป็นหมอเขาก็พูดว่าเนี่ยตอนแรกอะไม่รู้จักตีกับปอเลย แต่ว่ารู้จักได้เพราะคนไข้เหมือนแบบ เอาพวกเราสองคนอะไปนั่งดูหรือว่าอะไรอย่างงี้แบบเหมือนเป็นกำลังใจให้เขาแล้วแบบเขาก็ไปบอกคุณหมอคนนี้อะไรเงี้ยแล้วแบบเขาก็รู้สึกว่าเราทำให้ เขายิ้มได้ ยิ้มได้ มากขึ้น อะไรอย่างงี้ ครับ อะไรเงี้ย อืม เพราะเราเอง พู ก็ ดไม่ ถ ถู อดตัวเองมาเป็นคนดูบ้างดูคาแรคเตอร์ของที่เราเล่นนะในร่วมกับเธอเนี่ย เห็นอะไรในคาแรคเตอร์ของสองตัวเนี่ยที่มันทำให้มันคนที่อาจจะทุกข์อยู่กับชีวิตดูแล้วมันเบาอ่ะเพราะว่าไม่ใช่ทุกเรื่องมันจะทำได้ไงคิดว่าอะไรในเรื่องนี้มันคือจุดที่ทำให้คนเขารู้สึกฮีลมากขึ้นจากการดู ผมว่ามันเป็นคาแรคเตอร์ที่คอนเน็กกับคน อืม ทั้งในความสัมพันธ์ทั้งกลุ่มเพื่อนต่างๆ แล้วซึ่งตัวของด้วงเอง ทุกคนหลายๆ คนอยากจะเจอในชีวิต ใช่ จริง เพราะว่าดวงเป็นแบบนิสัยดีมากแบบธงเขียวมากกรีนแฟลกสุดๆ แล้วก็แบบคือเขาเรียกได้ว่าแบบกรมป่าไม้เลย ใช่ใช่ คนชอบหรือเป็น ในเรื่องเหรอ ในเรื่องเป็นแฟน เป็นแฟนกัน อ่า เป็ เป็น น แฟ แฟ น น กันครับ แฟนนะเขาต่างจากเขาที่เป็นกรีนแฟลกยังไงอ่ะ ต่างกันเยอะเลย เพราะว่าชินจะเป็นคนที่มีปมมาตั้งแต่เด็กครับ แล้วก็มาปลดล็อกอะไรต่างๆ ได้เพราะดวง อืม มัน represent บางเรื่องของสังคมนะครับจริงไหมคือมีคนเข้ามาไม่ได้บอกเขาวิเลตได้กับคาแรคเตอร์เนี่ยเขาวิเลตได้กับปัญหาเนี่ย ที่จริงผมมีอดีตเหมือนกันที่อาจจะคล้ายๆกับชิน อืม ในเรื่องของการแบบเพอร์ฟอร์มบนเวทีอะไรเงี้ยโดนคอมเมนต์ว่าคุณแบบไม่มีความเป็นศิลปิน ครับ ต่าง
น่าจะเหมือนที่ชินโดน พอจะเข้าใจคาแรคเตอร์นั้นบ้าง ใช่ครับ เออ ก็เลยรู้สึกว่าพอมีอะไรมาปลดล็อกเนี่ยอย่างในเรื่องก็อาจจะเป็นดวงที่แบบเข้ามาปลดล็อกเรา ครับ เราทำให้เรามั่นใจขึ้น อะไรปลดล็อกชีวิตจริง น่าจะเป็นเพื่อนๆครับ อืม ถ้าชีวิตจริงฟอร์ดน่าจะแบบเป็นโอกาสครั้งสุดท้าย ที่เราแบบไม่ได้ละ ถ้าเราเสียตรงเนี้ยไปอ่ะเราจบละแล้วมันมี1 อาทิตย์ที่ผมแบบอยู่กับวงทั้งอาทิตย์ แล้วแบบซ้อมทั้งวันแบบทั้งคืนอะไรเงี้ยแล้วก็อยู่ๆก็ปลดล็อกได้ในเรื่องของการแบบเอ็กเพรสเมื่อก่อนผมเป็นคนแบบนิ่งมากๆครับ คือร้องได้ ใช่ครับ แต่ว่ามันไม่ feeling มันไม่มาอย่างนี้ปะ ใช่ครับ น่าจะนิ่งกว่านี้แบบหลายเท่า นิ่งกว่านี้เยอะครับ เพราะนี่พี่รู้สึกว่าคุณก็มีความนิ่ง แต่นึกภาพไม่ออกว่าก่อนหน้าเนี้ที่บอกว่ามันอาจจะนิ่งมาก นึกไม่ออกว่ามัน นิ่งเลยคือเวลาเพอร์ฟอร์มคือแบบหน้าเดี่ยว ครับ ก็มาไกลเหมือนกันเหรอ ก็ดีขึ้นครับดีขึ้น นี่พูดถึงหลายปีหรือยังครับ ที่ปลดล็อกเรื่องเนี้ย ถ้าปลดล็อกเรื่องนี้น่าจะประมาณ3 ปีครับ ครับ คืออยู่กับสิ่งนี้ประมาณ9 ปีแล้ว อืม เพิ่งมาปลดล็อกได้ประมาณ3 ปีที่แล้ว อยู่กับสิ่งนี้มาจะทศวรรษ ใช่ ครับ ว้าว สุดยอดมากสุดย โอ้ อด โหสุดยอดมาก นี่เพิ่งทราบ ตลอดมาเขาจะเล่าเรื่องเราวัยเด็กให้ฟังว่าแบบเขาเคยเป็นเทรนนีมาเคยเป็นอะไรมาอย่างเงี้ยคือเขาสู้มาตลอดใช่ เขาถามเอาทีก่อนแล้วกันว่า ครับ ทีก่อนว่าตอนโตขึ้นมาเนี่ย นี่คือภาพไหมชั่วชีวิตข้าพเจ้าเองในวัยจะได้เลยแบบเนี้ยมันเป็นภาพนี้ไหมตอนแรกตอนที่เรียน ไม่เคยคิดด้วยซ้ำแบบว่าจะเข้าวงการหรือว่าจะมาเป็นแบบอะไรแบบนี้ เพราะว่าตอนเด็กเราอยู่เชียงใหม่ แล้วเรารู้สึกว่าเราก็คงเป็นแบบเด็กวัยรุ่นธรรมดาทั่วไปอะไรเงี้ย อู้กำเมืองได้ อู้ได้ครับอู้ได้ ยังบาลัมไปเลย อันอย่างปลาล่ำปลาเหลือ พี่เป็นแค่คำเดียว เป็นหนุ่มเหนือแท้จริงเลย แล้วก็ไม่ได้มีภาพนี้ในหัว ไม่มีเลย คิดว่าสเต็ปต่อไปเป็นอะไรอ่ะ โห คือกะจะอยู่ที่นู่นเลยป่ะเหมือนว่าโต แล้วก็ไม่ได้คิดว่าจะย้ายออกจากเชียงใหม่ป่ะหรือว่า ยังไม่ได้คิดถึงขั้นนั้นเลยครับ เออ แต่ว่าคือตอนนี้สิ่งแรกที่อยากทำได้คือเลี้ยงดูที่บ้านได้ก็พอ แต่ไม่ได้คิดว่าจะมีอาชีพนี้ ไม่เคย จะเป็นอาชีพไหนอะตอนแรกอะ มันต้องมีทุกคนเป็น ตอนแรก พี่คิดว่า มี พี่จะเป็นกัปตันคุณคิดว่าจะเป็นอะไร ตอนเด็กๆฝันว่าอยากเป็นอะไร คือฝันอยากเป็นนักแสดงครับ อ่ะ ความฝันแรกเลย โอเคงั้นก็ใกล้ นี่ไง มันมาแล้วไง มาแล้ว มันมาแล้วที่บอกว่า you made it ยินดีด้วยคุณถึงแล้ว แต่ของคุณคืออะไรตอนเด็ก ตอนมัธยมต้นก็อยากเป็นนักโบราณคดี เพราะว่าเกิดจากการที่เราอะสอบกลางภาคประวัติศาสตร์ได้ที่ 2 ก็เลยรู้สึกว่าอุ้ยเราอาจจะเรียนเก่งหรือเปล่าเลยอยากเป็นนักโบราณคดี อะไร แต่ว่า ทำให้เราชอบเรื่องเนี้ย ไม่รู้เลยครับ เหรอ ใช่ครับคือแค่รู้สึกว่าเป็นวิชาเดียวที่เราอินกับมันตอนนั้นอะไรอย่างงี้อาจจะทำให้เรารู้ประวัติศาสตร์อะไรมากขึ้นหรือเปล่าอะไรอย่างงี้แต่ว่าถ้าถามตอนเนี้ยอยากเป็นอยู่ไหมก็ไม่ได้อยากเป็น ไม่ได้อยากเป็นแล้ว ใช่ครับ ใช่แต่ว่าสิ่งที่ก่อนจะมาเข้าวงการที่อยากเป็นคืออยากเป็นเบื้องหลังครับ เช่น ตัดต่อภาพยนตร์ตัดต่อ MV ตัดต่อคลิปต่างๆอย่างนี้น่าจะโอเคแล้วอะไรเงี้ยแบบทำไปเรื่อยๆน่าจะสนุกดีอะไรอย่างนี้แต่ว่าทุกวันนี้เห็นพี่ๆที่เขานั่งตัดเดี๋ยวเขาก็บ่นบอกว่าโอ๊ยเหนื่อยมากเลยอะไรอย่างงี้ก็เลยคิดว่าไม่อยากไปแหละ แต่ทุกวันนี้ก็ตัดคลิปเองบ้างไหมล่ะเคยตัดคลิปไหม มีบ้างครับมีบ้าง ในแคปหรือในอะไรอย่างเงี้ยก็เคย ใช่ครับใช่ พี่ว่าเราอยู่ในยุคที่ครีเอทีฟใครครีเอทีฟก็รอดอ่ะมันขึ้นอยู่กับจินตนาการของ ใช่ ของเราแต่ยอมรับเลยว่ามันใช้เวลาเป็นวันเลยบางทีพูดถึงเรื่องของป๋อเองเนี่ยจริงๆความสามารถความชอบ พี่เข้าใจว่ามันมาในวงการอาหารด้วยอ่ะใช่ไหมครับแต่จริงจังมากไหมตอนนั้นที่เราไปสนใจเรื่องการทำกับข้าว คืออย่างนี้ครับตอนมัธยมอ่ะไม่ได้โฟกัสกับการเรียนขนาดนั้น เพราะว่าเราเป็นเทรนนีตั้งแต่ม.3 เนี่ยแล้วเราก็ไม่ได้แบบโฟกัสว่ามหาลัยเราจะเรียนคณะอะไรนู่นนี่อะไรอย่างเงี้ยเลย จนมาใกล้เข้าละก็เลย ยังไม่รู้จะเรียนอะไรดี แต่ว่าที่บ้านอ่ะเห็นว่าชอบกิน เป็นคนแบบ enjoy eating มากๆถ้าเรียนเกี่ยวกับอาหารอ่ะน่าจะแฮปปี้ดีก็จะมีความสุขอะไรเงี้ยเลยเข้าเลอกาลอมเบอร์ไป ตอนอายุเท่าไหร่ครับที่เข้า โห ประมาณ18-19 ครับมหาลัยปี1แต่ว่าดันเจอโควิดพอดีก็เลยได้เรียนออนไลน์ไปก่อน
เรียนทำอาหารออนไลน์ แต่ว่าเรียนออนไลน์อ่ะยังไม่ได้เรียนเกี่ยวกับอาหาร เรียนเกี่ยวกับวิชาพื้นฐานก่อน ครับ แล้วสุดท้ายเริ่มเข้ารายการ Survival ละเริ่มไปแข่งนู่นนี่อะไรอะเรารู้ว่าเราจะไม่มีเวลาเรียนขนาดนั้น เราภาคอินเตอร์มันจะปฏิบัติเยอะกว่า เราก็เลยย้ายมาเป็นภาคไทย เพราะว่าเราไม่น่าปฏิบัติได้เยอะขนาดนั้น เพราะว่าเราต้องทำงานด้วย ครับ โอเค ปี 1จบไป ปี 2เรากลับมาเป็นเด็กฝึกอีกรอบหนึ่งหลังจากแข่ง Survival จบแต่เตรียมเดบิวต์นู่นนี่เรารู้สึกว่าเราฝึกหนักมากตี 2ตี 3เนี่ยทุกวันแล้วก็ตื่นไปเรียน 6-7 โมงได้นอนวันละแค่แบบ 2-3 ชั่วโมงเนี่ยเรามีวันหนึ่งที่เรียนเข้าครัวเหมือนจำได้ว่าตอนนั้นเรียนแล่ปลาคือมีดผมคมมากแบบคมแบบเฉือนกระดูกปุ๊บกระดูกขาดเลยอะกระดูกเลยครับกระดูกแบบ กระดูกปลาใช่ กระ ไห ดู ม กหนาๆเลยอะ โอ้โหแล้วก็มันไปได้เลย ต้องแล่ปุ๊บเล่นอะไรต่อ อ๋อมันจะมีหัวปลาครับหัวปลาที่แบบอาจจะต้องวางแล้วก็ทุบตึ้มลงไป แต่ตอนนั้นผมเบลอเพราะว่านอนน้อยมาก แล้วมีดอ่ะ ผมหันผิดข้าง เอาสันคมอ่ะ ขึ้นข้างบน เกือบแล้ว แล้วกำลังจะลุกแล้วคือเพื่อนเห็นพอดี ก็เลยแบบเฮ้ยบอสเพิ่งมีสติ คือถ้าสมมติตอนนั้นอะอาจจะไม่มีมือตอนนี้ เรื่องนี้สอนให้รู้ว่าต้องไปกราบเพื่อนคนนั้นบ่อยๆนะพวกนั้นชื่ออะไรอ่ะจำได้ไหม จำได้ครับ ชื่ออะไรเขาชื่ออะไร ชื่อทัศน์ครับชื่อทัศน์ ขอบคุณเขาด้วยนะที่เตือน จุดนั้นอะคือจุดที่ทำให้เรารู้สึกว่าไม่น่าไหวละกับตรงเนี้ยเพราะว่าเราต้องเจอสิ่งอันตรายเยอะแยะมากมายในครัวเนี่ยทั้งมีดทั้งความร้อนอะไรเงี้ยแล้วเหลืออีกประมาณ3 ปีอะเราไม่น่าไหวเลยรู้สึกว่าถ้าเราทำทั้ง2 สิ่งอะไม่น่ารอดทั้งคู่ก็เลยย้ายคณะ เป็นคนที่เซนส์อะไรได้ ถ้าพลังงานมันออกมาไม่ใช่ในทางที่มันควรต้องเป็น มีบางเรื่องไหมที่แบบก็ยังทำไปเรื่อยๆทำไปเรื่อยเพราะดูเหมือนกับว่าเรื่องการเทรนการเป็นศิลปินมันโฟกัสมากพี่ก็ดีใจด้วยแต่มันมีเรื่องอื่นในชีวิตมาที่ก็ยังทำอีกทั้งที่อาจจะยังไม่เห็นอะไรหรือ เอาจริงการเป็นศิลปินอะตอนแรกผมก็ไม่เห็นเหมือนกันครับ เพราะว่าตอนแรกเข้ามาด้วยความที่อยากเป็นนักแสดงแต่โอกาสมันมาทางศิลปินมาตลอดทางค่ายแรก ที่เดียวค่ายแรกอะผมอะก็เทรนไปประมาณ6 เดือนอะไรเงี้ยไม่ผ่านการประเมินบอกว่าพัฒนาช้าเกินไปอะไรเงี้ยก็จบแล้วก็ทำนู่นนี่ทำวงไปร้องคอรัสให้วงหนึ่งระหว่างนั้น แล้วก็มีอีกค่ายหนึ่งติดต่อมาให้ไปออดิชั่นแล้วก็ไปดูที่เขาทำเนี่ยเราก็รู้สึกเอ้ยมีเต้นด้วยสิ่งนี้เราไม่เคยคิดว่าเราจะทำมาก่อนทั้งชีวิต เพราะเรารู้สึกว่าเราไม่น่ารอดจากสิ่งนี้ยิ่งกว่าร้องเพลงอีกเราก็เข้าไปออดิชั่นนู่นนี่ก็ไม่คิดว่าจะผ่าน เพราะว่าตอนออดิชั่นจำได้ว่าร้องไป2 ประโยคลืมเนื้อหมดเลย เต้นก็ยืนนิ่งๆเราเต้นไม่เป็นเราไม่กล้าด้วยซ้ำเลยอาจจะหมดหวังแล้วตอนนั้นใช่ครับออกมาจากห้องออดิชั่นบอกแม่เลยว่ามากลับเถอะไม่น่ารอดไม่น่าผ่านหรอกแต่สรุปผ่านเฉย แต่ระหว่างการเทรนก็ได้อันดับล่างสุดมาตลอดเลยความรู้สึกเป็นยังไงบ้างได้อันดับล่างสุดเซ็งแหละเพราะว่าเรารู้ว่าเราอ่อนสุดมันจะมีตารางซ้อมของค่ายอยู่แล้วก็เราก็ไปเรียนเพิ่มเองด้วยครับเพราะว่ารู้สึกตามเพื่อนไม่ทันอะไรคือพลังงานที่ทำให้เราพุชตัวเองขึ้นมาได้เรื่อยๆในวันที่มันอาจจะไม่เหลือแล้วกำลังใจส่วนหนึ่งก็เพราะว่ารู้สึกว่ามันทำมาขนาดนี้แหละเราอยากแบบสู้ให้มันสุดไหนๆเราก็เลือกแล้วเลยครับผมว่ามันคือสิ่งที่เราชอบแต่ตอนทำอาจจะยังไม่ได้มีความสุขนี่ยังคิดดูนะว่าถ้าเกิดเขาไม่ชอบเนาะหรือว่าโดนฟอร์สพ่อมันจะมีพ่อแม่หลายคนนะฟอร์สให้ลูกไปแบบออดิชั่นเห็นเยอะแต่นี่คือชอบไงแล้วพูดเองด้วยอยากเป็นดังนั้นดีแล้วที่เจอถ้ามันไม่ขยี้ให้คุณรู้สึกกดดันมากเนี่ยอาจจะไม่เด้งสปริงบอร์ดขึ้นมาถึงวันนี้ก็ได้นะถ้ามันไม่ต่ำสุดนะมันไม่ขึ้นสูงสุดนะถูกปะล่ะแต่ติว่าทุกวันนี้มันเปลี่ยนไปเยอะมากเขาอะเพราะว่าด้วยสังคมเมื่อก่อนเขาอยู่กับแต่การแข่งขันมาตลอดอะไรเงี้ยแต่ว่าทุกวันนี้มันอยู่ที่แบบความพยายามของเขาแบบล้วนๆเลยมากกว่าและพี่สัมผัสได้ที่ทำให้ทุกคนชอบคุณพี่ว่าน่าจะเป็น energy ของคุณมากหน้าตามความสามารถเป็นเรื่องหนึ่งนะแต่พี่ว่าพลังงานสำคัญนะก็จะมีความแบบตรงงงแบบพี่ชอบให้มันน่าสนใจดีหรือเปล่าวะใช่ไหมเขาเป็นอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ครับเขาเป็นอย่างงี้แต่วันแรกที่เจอไม่ได้เป็นอย่างงี้นะ อ๋อเหรอ วันแรกที่เจอจะแบบนิ่งๆ นิ่งนิ่งกว่านี้ครับ นิ่ง กว่า นิ่งนิ่งแบบนิ่งเลยอะไรเงี้ยแต่เรารู้สึกว่าเขาหน้าแกล้งตัวขาวใส่เสื้อเชิ้ตมาอะไรเงี้ยหน้าสดเลยแล้วแบบหน้าสดคือผ่องมากอะไรเงี้ยแล้วก็เลยรู้สึกว่าแบบเขาเป็นคนที่แบบมาจากบอยแบนด์ด้วยอะไรก็เลยรู้สึกว่าน่าเข้าไปแบบทำความรู้จักน่าไปแกล้งอะไรอย่างเงี้ย อยากแกล้งแต่วันแรกที่เจอ แค่อยากแกล้งเฉย เออ ครับ เป็นอย่างนี้คุณเป็นอย่างนี้ปกติแล้วมะคือเจอใครก็อยากแกล้งหรือต้องถามตรงนี้เขาเป็นอย่างนี้มะชอบแกล้งคนปะ เขาชอบแกล้งคนอื่นครับเอาจริง จริงชอบแกล้งคนอื่นแต่ว่าเป็นคนที่เราอยากคุยด้วยอะไรอย่างเงี้ย แต่ไม่ใช่ว่าทุกคนเราจะรู้สึกแบบนี้ ก็ไม่ถึงกับทุกคน ไม่ถึงกับทุกคนที่ครั้งแรกเราจะแกล้งเลย แต่นี่ก็แกล้งเลย แกล้งเลยครั้งแรก แล้วเรียกเป็นยังไง เขาว่า โอ้งง งงครับผมงง เขาจะมีท่าประจำเขาที่แบบดึงหัว อ๋อเหรอ ดึงแบบ ดึงผม เวลางงจะดึงหัว ดึงผ ก็ ม แบบแค่แบบเกาๆแบบถอยๆอะไรเงี้ย เขาจะดึงผมลงมาอย่างงี้ นี่เราเป็นคนสังเกตหลายอย่างเหมือนกันนะ ก็มีบ้าง คุณเป็นคนที่สังเกตปะสังเกตมนุษย์สังเกตพฤติกรรมสังเกต ชอบสังเกตครับชอบสังเกต มันอยู่ๆมันเด้งขึ้นมาในหัวในเองทั้งที่เราแบบว่าไม่ได้ตั้งใจเมมเลย ราศีอะไรครับ ราศีเมษครับ เมษ ใช่ครับ เมษเป็นคนแบบไหน เมษ ได้อ่านบ้างไหม ไม่ค่อยได้อ่านเลย ราศีอะไรครับ ตุนครับ เดี๋ยวช่วยให้น้องเขาเอา2 ราศีหรือไปเสิร์ชวันเดือนปีเกิดในออนไลน์แล้วก็มาแมทช์ขึ้นจอให้พี่หน่อยนะตอนท้ายเดี๋ยวจะดูดวงให้เดี๋ยวนี้ชอบ อุ้ยตื่นเต้น ส่วนเราเอง ครับ เข้ายังไงนะวงการ ก็คือเริ่มจากที่รู้จักผู้จัดการครับครูเบิร์ดรู้จักครูเบิร์ดก่อน แล้วก็เหมือนเขาไปได้แนะนำให้แบบให้พี่ออฟก็เลยได้เข้าดูมันดีมา พอเข้าดูมันดีปุ๊บก็ได้ทำหลายอย่างมาครับได้แบบเข้ารายการเรียลิตี้แต่พอเข้ารายการเรียลิตี้ปุ๊บอะปีแรกซีซั่นแรกครับยังไม่มีพาร์ทเนอร์แล้วก็วนมาเจอพี่ป๋อตอนซีซั่น2ก็เลยได้มีพี่ป๋อเป็นพาร์ทเนอร์แล้วก็เล่นกี่หมื่นฟ้าแล้วก็มีวันนี้เลยแบบว่าได้รางวัล Best Partner แล้วก็ได้เล่นร่วมกับเธอเลย เพราะที่ทราบมาคือเหมือนกับมันไม่มีคู่ไม่มีพาร์ทเนอร์ ใช่ครับใช่ แต่พี่อาจจะไม่ได้ติดตามวงการมากนักแต่เหมือนกับว่า คนก็อยากจะเห็นคนคนหนึ่งมีคู่ที่มันลงตัวกันได้ ใช่ครับ แล้วตอนที่ไม่มีพาร์ทเนอร์นานไหม โห ก็เป็นปี ปีหนึ่งเลยครับ ปีหนึ่งเลย พี่มีคำถามที่พี่อยากถาม แล้วก็จะมีคำถามที่ทีมงานพี่บังคับบอกว่า พวกเราต้องได้ถามด้วย ได้ เป็นครั้งแรกที่รายการ Woody Talk เนี่ยมันคือคุณมี FC เยอะมากในทีมของ Woody World นะครับ แล้วเขาก็อยากจะมาดูกันหมดหลาย10 ชีวิต พี่บอกว่าไม่สามารถเพราะสตูดิโอเราในชั้นนี้มันจำกัดอยู่แค่ไม่กี่ชีวิต เขาก็คงจะต้องดูผ่านทางออนไลน์ตอนนี้ที่เราไลฟ์สดขึ้นไปข้างบน ทีนี้มันก็จะมีคำถามที่ทีมงานพี่ผสมไปด้วย เขาบอกว่าพี่ต้องถาม ครับ ถ้าให้พูดตรงๆแบบไม่ต้องเกรงใจ อีกคนคืออะไรในชีวิตคุณตอนนี้ สำหรับผมว่าตีเป็น สิ่งที่บาลานซ์ชีวิตผม บาลานซ์ แล้วกันครับ สิ่งที่บาลานซ์ในชีวิตผม ทำ คือ ให้ ความบาลานซ์ ทำให้แบบชีวิตผมแบบบาลานซ์ขึ้นแบบเรื่องในหัวความเครียดอะไรต่างๆเนี่ยการแบบที่ผมคิดเยอะมากๆอะไรเงี้ย ครับ ตีทำให้ผมรีแลกซ์มากขึ้น ครับ แล้วก็น่าสดใสมากขึ้น แล้วของตีแล้วครับ อืม เอาเป็นอะไรในชีวิตคุณ ถ้าพูดถึงตอนนี้แหละครับ มันนิยามคำว่า น่าจะเป็นคำว่าเซฟโซน เหมือนที่พี่ปอเคยพูดแบบตอน Final EP หรือว่าในหลาย ๆ ครั้งอะไรเงี้ย เพราะว่าตีเคยพูดแบบเนี้ยหลายที่มาก ๆ ที่บอกว่า ดีใจมากที่ได้ไปเป็นพาร์ทเนอร์พี่ปอเลยเพราะว่า พอได้เป็นพาร์ทเนอร์พี่ปอมันเปลี่ยนอะไรแบบหลาย ๆ อย่างมาก ทั้งทำให้เราโตขึ้นทำให้เราอยากเก่งขึ้นหรือว่าทำให้เราแบบ เรียกว่าตั้งใจทำงานมากขึ้นอะไรเงี้ยแบบหลาย ๆ อย่างใช่ครับใช่ คือมันเปลี่ยนไปหมดเลย เปลี่ยนแบบทุกอย่างเลย การที่เราไปด้วยกันได้มันต้องมีอะไรที่มัน connect เหมือนกันเนาะมันเหมือนกันเลยอย่างเงี้ยบางคนอาจจะเรียนจังหวัดเดียวกันเรียนโรงเรียนเดียวกัน มีกลุ่มเพื่อนเดียวกัน อะไรที่ถึงแม้คุณมาจากคนละทิศคนละทางเนาะแต่เมื่อมาจับมาเจอกันอะไรที่มันเหมือนกันแหละที่รู้สึกว่ามันเลยคุยภาษาเดียวกัน ผมว่าที่จริงอะตอนแรกเลยอะ
ไม่คิดว่าจะเข้ากันได้ด้วยซ้ำแต่เรายังมีความชอบเหมือนกัน ใช่ คือการร้องการเต้นอะไรเงี้ยแล้วมันไม่ใช่ว่าทุกคนจะมีความชอบนี้ในค่ายของนักแสดงที่เป็นหลักเราก็เลยแบบได้มีโอกาสได้ทำงานด้วยกันบางชิ้นงานอะไรเงี้ยแบบ cover เลยอะไรต่าง ใช่ ๆทำให้เรารู้สึกว่าก็อาจจะเข้ากันได้ เพราะว่าตอนที่ Friendship EP แรกตอนที่ตีไม่เลือกใครเลยหรือว่าเลือกรูปตัวเองขึ้นมา ก็ตีก็สัมภาษณ์ไปเหมือนกันว่ารอตัวเองพร้อมกว่านี้ เพราะว่ารู้สึกว่าตอนนั้นเราไม่พร้อมอะไรเลยแบบสกิลหรือว่าอะไรต่างๆอะไรเงี้ยแล้วก็อยากเจอคนที่มีความชอบคล้ายๆเราอะไรเงี้ย มีชอบศิลปินเหมือนกันไหม ติค่อนข้างชอบหลากหลาย ใช่ตี ชอบแนวไหนครับ ที่ฟังหลายมากที่ฟังป๊อป R&B ฟังฮิปฮอปก็ฟังครับ แล้วของเราล่ะ ป๊อป R&B ฮิปฮอปบ้าง แต่ว่าอาจจะไม่เล่นลึกเข้าติครับ เช่นใคร ออกแนวอินดี้เลยแบบ Sweet and Low หรือว่าอะไรอย่างเงี้ย ครับ ใช่เมื่อก่อนฟังเพลงบ่อย แล้วสากลนี้ก็ฟังด้วยกันไหม สากลก็ เกาหลีครับ ถ้ามีคอนเกาหลี สักวงหนึ่งที่ทั้งคู่ต้องไปแน่นอนสมมตินะ สิ้นปีเนี้ยครับมัน ใช่ มี คอน BTS BTS ครับ ใช่ ที่เราอยากไป คือตอน อย่าง นี้ เงี้ยชอบเหมือนกัน ชอบศิลปินอย่างเงี้ยเหมือนกัน ก็ ใช่ ใช่ไหม อันนี้เป็นวงหนึ่งที่ชอบเหมือนกัน พี่พยายามจะหาอะไรที่มันเหมือนกันไงBS แล้วมีอะไรมีอีกไหม มี NCT อะไรแบบนี้น่าจะเป็นแบบสิ่งที่เราชอบเป็นพื้นฐานหรือว่าการร้องการเต้นอะไรเงี้ย คือชอบเพลงก็คือเรื่องหนึ่งเนาะแต่ชอบวินัยชอบวิธีการทำงาน ครับ แล้วก็เอามา reflect กับตัวเองบ้างไหมคือผมพี่ว่าสำคัญนะเรื่องเนี้ย ผมว่าสิ่งนี้ผมเห็นตั้งแต่ผมเป็นเด็กฝึก เพราะว่าตอนนั้นอะผมค่อนข้างเจอศิลปินเกาหลีบ่อยเราก็เห็นแบบการทำงานของเขานู่นนี่อะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเขาเป็นแบบมืออาชีพมากๆเลยในแต่ละอย่างเงี้ยหรือว่าระบบการที่เขาเทรนมาอะไรเงี้ยผมรู้เลยว่าทำไมมันถึงโหดขนาดนั้นเพราะว่ารีซอสมันดีขนาดนี้ อีกวันได้มีโอกาสเห็นทูลกระหม่อมมาเซอร์ไพรส์ ใช่ไหมครับ ใช่ครับโครงการ To Be Number One ครับนี่แหละครับคือเป็นสิ่งที่พลิกในการชอบของตีเลย ก่อนเข้าไม่ได้ชอบเหรอ ไม่ได้ชอบเลย แล้วเข้าโครงการยังไงอ่ะ คือเข้าโดยการที่แบบว่าประกวดเขาเรียกว่า To Be Number One Idol ครั ครับ บใช่ก็มีการร้องการเต้นเหมือนกัน วันที่โรงเรียนเอาไปประกวดรอบจังหวัด มีคนประกวด5 คน เราเป็นคนที่ไปแทนเพื่อน ครับ ซึ่งเราไม่ได้อยากเป็น เราไปแทนเพื่อนเราไปร้องเพลงแบบง่ายๆ สบายๆ เป็นแบบแรปๆหน่อยอะไรเงี้ยแล้วก็ร้องก้มหน้าก้มตา แบบไม่สบตาเขาให้เต้นเราไม่เต้นด้วยครับ เราตีก็ลองเราได้เข้ารอบเชียงใหม่รอบจังหวัด ซึ่งตอนนั้นทุกคนได้แข่งประกวดอยู่เขาก็คงจะงงว่าทำไมถึงได้เข้าอะไรตีก็ถามกรรมการเหมือนกันว่าอันนี้คือตัดสินใจดีแล้วใช่ไหม แล้วก็เหมือนบอกว่าสละสิทธิ์ได้ไหมครับเขาก็บอกว่าอุ้ยลองทำก่อนพอออกจากห้องนั้นตีก็ไปบอกครูว่าครูครับไม่ไหวครับขอสละสิทธิ์รู้สึกมันหนักไปสำหรับเราแล้วอะแต่ว่าด้วยความที่เราเป็นคนรักเพื่อนแล้วครูเลยพูดมาว่าไม่เป็นไรตีทำเพื่อเพื่อน ก็เลยลองไปดูครับ แต่อันนั้นตกรอบเลยอะไรอย่างงี้แต่ว่าเขาจิ้มให้ไปรอบกรุงเทพหมายถึงว่ารอบกรุงเทพจะเป็นรอบสุดท้ายที่เขาประกวดคนทั้ง4 ภาคอะสามารถไปประกวดได้ แต่ตอนแรกติจะไม่ไปแล้ว แต่ว่าเหมือนแบบมีเพื่อนคนหนึ่งที่จากรอบจังหวัดนี่แหละไม่เคยรู้จักกันมาก่อน ไม่เคยคุยกันเลย แต่ทุกวันนี้เป็นเพื่อนสนิทกันอยู่ๆพี่มาบอกว่าตีครับไปรอบประเทศด้วยกันนะครับ ซึ่งเราไม่ได้มีความชอบอะไรอย่างนี้เลยเราก็แบบลองดูก็ได้อะไรอย่างงี้พอประกวดรอบกรุงเทพปุ๊บก็ได้ไปถึงรอบประเทศเลยพอรอบประเทศก็เข้าบ้านเหมือนบ้านเอฟอะก็แบบเก็บโทรศัพท์นู่นนี่ประกวดจนรับรางวัล16 คนสุดท้ายได้มีโอกาสไปแบบตามทุนกระหม่อมไปเปิดศูนย์เพื่อนใจทั่วประเทศอะไรอย่างเงี้ยแต่เรารู้สึกว่าตั้งแต่เราทำมาทั้งหมดเรายังไม่เคยเห็นสิ่งที่เราชอบเลย เรารู้สึกว่าชอบเต้นแบบนิดนึงแต่ว่าอะไรคือสิ่งที่ทำให้เราแบบอยากไปต่อเนี่ยยังไม่เคยเจอเลยแต่ว่าเหมือนไปโรงเรียนหนึ่งแล้วเราร้องเพลงตอนนั้นก็ไม่ได้ร้องเพลงเก่งไม่ได้รู้สึกอะไรเลยแบบก็ร้องอยู่ร้องกับเพื่อนนี่แหละประมาณ10 คนผู้ชายโรงเรียนนั้นเป็นโรงเรียนที่รวมทั้งแบบเด็กประถมจนถึงแบบมัธยมเลยเราร้องเพลงอยู่แล้วแบบทุกคนร้องตามเราได้เรารู้สึกว่าเรามีความสุขสิ่งนั้นเรารู้สึกว่าเฮ้ยหรือว่าถ้าอนาคตเราสามารถยืนอยู่บนเวทีแล้ว
เราสามารถทำให้ทุกคนที่ดูเราแบบมีความสุขอยู่มันน่าจะสุดยอดมากๆอันนี้คือจุดเปลี่ยนทำให้ตีแบบอยากเข้าวงการ ว้าว ใช่ กับ ครับ โครงการทีวีนัมเบอร์วันไอดอลในวันนั้น ใช่ๆๆ แล้ว คือ การร้องให้กับคนที่เขาร้องตามได้ มันจุดประกายความสุขให้กับคุณในวันนั้น ว่าพลังงานแบบนี้แหละคือที่ฉันแฮปปี้ที่จะ ใช่ครับคือแค่รู้สึกว่าอยากให้ความสุขเขา และการที่เสด็จไปเป็นแขกพิเศษอย่างนั้นเนี่ยแปลว่าท่านก็ต้องชอบอ่ะก็ดีใจด้วยแต่มันมีเรื่องราวมันมีคอนเนคชันนะไม่ใช่เซอร์ไพรส์ทั่วไปแต่ว่าเคยได้มีโอกาสร่วมงานกันมาก่อน ใช่ครับ จริง ๆก็วันที่รู้ว่าท่านจะมาขึ้นเลยตกใจ พี่ไม่รู้ว่าตีรู้ก่อนพี่หรือเปล่านะเพราะแต่ว่าผมเห็นในไลน์กลุ่มครับตอนประมาณ5 ทุ่มกว่า ครับ ตื่นเลย ก็เป็นอีกหนึ่งความทรงจำดีๆของชีวิต พี่ได้ประเมินข้อมูลจากการให้ AI ถามแล้วเนาะก็เดี๋ยวจะอ่านให้ฟัง ครับ นะครับ ไม่รู้ว่าใช่หรือไม่ใช่นะครับ ครับ ว่าปอเป็นคนที่ดูนิ่งสุขุมแต่จริงๆแล้วเนี่ยข้างในนี่คือคนที่พยายามตลอดเวลา ว้าว ช่างสังเกตเข้าใจคนเก่ง มีเซนส์เรื่องความรู้สึกคนอื่นดีมาก รักความสมดุลไม่ชอบความขัดแย้ง แต่พอมีเป้าหมายเมื่อไหร่เนี่ยจะทุ่มแบบเงียบๆทำจริงไม่พูดเยอะแต่ผลลัพธ์ชัดเจนใกล้เคียงไหม ค่อน ก็คือไหม ค่อนข้างใกล้ครับ 1,000 บาท ส่วนตีเป็นคนพลังสูงนะครับกล้าตัดสินใจคิดแล้วทำเลย มีความเป็นผู้นำพี่ก็ฟีลได้ประมาณนี้เนาะช่างสังเกตและจับจังหวะคนเก่ง แต่ก็จะใจร้อนนิดนึงเบื่อง่ายถ้าอะไรไม่ท้าทาย ถ้าได้อยู่ในเกมที่เร็ว แล้วก็มีเป้าหมายใหญ่คุณจะไปได้ไกล ประมาณนี้ไหม ถูกแบบตรงอยู่ แล้วคิดดูว่าถ้าสองคนเนี่ยมาอยู่ร่วมกันเนี่ยมันจะเหมือนกับมันซัพพอร์ตกัน ก็เลยแอบรู้สึกว่ามันมีเหตุผลที่มันเข้ากันได้นะ เพราะว่าเหมือนหลายคู่ชีวิตอ่ะมันจะบาลานซ์อ่ะมีอะไรที่เขามีแล้วคุณไม่มี ความสดใสแล้วกันครับ อ พลังงานผมว่าผมมีน้อยครับ เขามีอะไรที่คุณไม่มี ความนิ่งอะ แบบบางทีเขาจะมีสติกว่าเราเยอะมากเลยบางทีเรา alert มากๆ จนแบบเราไม่มีสติไม่มีสมาธิ คิดว่าอะไรคือความมีเสน่ห์ที่สุดของเขาก่อนแล้วกัน เพราะมันมีหลายฟีเจอร์มาก ถ้าไปดูในโซเชียลเนี่ยคนก็จะคอมเมนต์โอ้ยน่ารักตรงนี้ตรงปากด้วยที่เห็นปาก ปากสวย ปากสวย แต่มันสีมันแดงคือมันสวยอะนอกจากนี้แล้วมีอะไรไหมที่เราอาจจะไม่เห็นเสน่ห์ใช้คำว่าเสน่ห์นึกถึงอะไรตัวเขา จริงๆตีชอบบอกว่าตีชอบตาเขาครับ ครับ แล้วก็ถ้าเป็นนิสัยจริงๆชอบอยู่แล้วที่เป็นความนิ่งแบบนี้ ครับ เพราะว่ารู้สึกสิ่งนี้แหละที่ทำให้ในหลาย ๆ ครั้งแบบดีแล้วที่เป็นแบบนี้ เพราะว่าบางทีแบบ รู้สึกเหมือนกันว่าบางเหตุการณ์ที่เราเจอหรือว่าเราได้นั่งคุยกันอะไรเงี้ยถ้าตีเป็นคนพูดเป็นคนแสดงออกความรู้สึกชัดเป็นคนใจร้อนอะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าเขาเป็นคนแบบเราคงแบบทะเลาะกันไปแล้ว เขาบอกว่าตาและความนิ่งคือเสน่ห์ของคุณ อะไรคือเสน่ห์ของตี โหผมว่าตีเป็นคนที่มีเสน่ห์มากนะหมายถึงว่าหน้าดีอยู่แล้วหมายถึงว่า หมายถึงว่าไอ้ความหล่อมันดีอยู่แล้ว แต่ว่าผมว่าตีเป็นคนที่รู้สึกว่าเขาเป็นคนที่สว่างเวลาอยู่ด้วย ครับ แบบสดใสมากๆ แล้วก็ไม่รู้จะพูดยังไง แต่ว่ารู้สึกว่าเป็นคนที่มีเสน่ห์มากๆอยู่แล้วอะไรเงี้ยแล้วก็เป็นคาแรคเตอร์ที่คนน่าจะชอบเป็นพลังงานบวกเวลาเราอยู่กับเขาเราก็ไม่ค่อยเครียด ครับ ใช่เพราะเขาก็ตลกด้วย มีเรื่องอะไรที่เป็นเรื่องส่วนตัวที่ตลกที่คนจะไม่ค่อยรู้ไหมถ้าพูดประโยคนี้ว่า1เรื่องที่คุณว่าโลกไม่รู้หรอกว่าเขาเป็นหรือว่าเขาทำหรือว่าเขาชอบอะไรเงี้ยที่ถ้าแบ่งปันแล้วคงจะแบบว้าวกับหลายๆคน เรื่องแรกที่มาถึงในหัวคุณคือ ตอนเนี้ยผมรู้สึกว่าภาพที่ออกไปของเขามันรั่วมากอยู่แล้ว แล้วแต่ตีนึกออกนะอันนี้แล้วแบบคนไม่รู้อ่ะคือเขาจะเป็นคนที่ถ้าไม่อาบน้ำ
ออกบ้านแล้วเขาจะไม่ขึ้นเตียงตัวเองเด็ดขาดพอกลับบ้านมาแล้ว ถ้ายังไม่อาบน้ำจะไม่ขึ้นเตียง คือความสะอาดมาก สุดๆเลย เพราะบางคนอาจจะรู้สึกถ้าเหนื่อยตี 1 ตี 2อันนี้นึงง่วงหลับแต่คุณไม่ต้องอาบ ใช่ครับแบบรู้สึกว่าห้องนอนเป็นอะไรที่ต้องแบบต้องสะอาดไม่งั้นแบบเวลาเรานอนแล้วมันจะรู้สึกแบบรู้สึกไม่ดีอย่างเงี้ย ปกตินอนได้โดยที่ไม่อาบเหรอ ก็ไม่ครับไม่ น้อยมากที่แบบเปอร์เซ็นต์ที่แบบเผลอหลับที่แบบไม่ได้อาบน้ น้อยเหรอ ำน้อยถ้าไม่นับตอนไปต่างประเทศถ้าไม่นับตอนไปต่างประเทศ นี่ เพราะต่างประเทศเกิดบ่อยต่างประเทศเกิดบ่อย คือเขาหลับง่ายไหม เวลาไปต่างประเทศด้วยกันอะ โหหลับ ง่าย หลับง่าย ตีอ่ะชอบแบบว่า กลับห้องมาปุ๊บพี่อาบก่อนเลยเดี๋ยวผมไปอาบผมอาบเสร็จปุ๊บอ่ะหลับ หลับอยู่บนเตียงแล้วก็ ปลุกไม่ตื่น ปลุกไม่ตื่นด้วย เวลาเดินทางไปต้องอยู่ด้วยกันเนี่ยมันก็ควรน่าจะทำให้คอนเนคกันมากขึ้น เพราะว่ารู้ไส้พุงกันหมดอะใช่ป่ะล่ะมันรู้จังหวะรู้พลังงานรู้หรือบางทั้งเสียงลมหายใจ มันก็อยู่ด้วยกันตลอดเวลา มันเป็นเหมือนกับครอบครัวไปแล้วหรือยังตอนนี้ อืมผมว่ามันนิยามยากอะ มันไม่อยู่ด้วยกันตลอดอะ ใช่ ใช่ไหมล่ะ มันเจอเยอะกว่าพ่อแม่ เออ แบบเจอเยอะกว่าพี่สาวอะไรเงี้ย จริงแบบตั้งแต่เราเล่นซีรีส์หรือว่าตั้งแต่รู้จักกันมาเราแบบผ่านหลายเหตุการณ์มากพี่บุตรดีแบบ ทั้งดีทั้งไม่ดีอะไรเงี้ยทั้งเหนื่อยทั้งแบบ ในวันที่แบบทุกวันนี้ต้องพูดเราแบบยอมรับตรงๆเลยว่า อาจจะมีบ้างบางวันที่ energy เราเริ่มสลับกันแล้วอะบางวันแบบพี่ปอพูดเยอะตีแบบ ไม่พูดตีพูดน้อย ใช่ ผมว่าตีอาจจะโตขึ้นด้วย แล้วก็หลายๆเดือนมันเนี่ย เราทำงาน มันหนักกันทั้งคู่อะไรเงี้ยเราเห็นตีแบบว่า นิ่งบ้าง มีความแบบคิดเยอะมากขึ้น อาจจะเครียดมากขึ้นอะไรเงี้ยเราก็อยากแบบเป็นฝ่ายพุชเขาบ้าง อะไรที่รู้สึกว่ามันหนักทุกสุดในวงการเนี่ยการเป็นเราวันเนี่ยการที่มันต้องทำงานต่อเนื่องทุกวันมันไม่ได้พักผ่อนหรือว่าการที่ต้องคิดเป็นกังวลหลายๆเรื่องมันคืออะไร มันรวมกันหมดเลยพี่วุฒิดีมันเรื่องการพักผ่อนเรื่องการทำงาน เราอยู่ในฐานที่เข้าใจได้เราเข้าใจได้ว่ามันต้องเหนื่อยมันต้องแลกกับเวลาพักผ่อนหรือว่าหลายๆอย่างเลย ครับ แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่เราเจอแล้วแบบรู้สึกแย่เลยแบบดาวเลยคอมเมนต์แบบว่าฟีดแบ็กนี่สิ่งที่เราทำไปแล้วฟีดแบ็กกลับมาอันเนี้ยคือสิ่งที่คิดมากที่สุด เวลาคนฟีดแบ็ก ใช่เวลาคนฟีดแบ็ก แล้วในเชิงอาจจะติหรือว่าอาจจะก็อาจจะเป็นฟีดแบ็กในเชิงลบที่เราอาจจะ ใช่ใช่ ไม่ได้ตั้งจิตใจไว้ ใช่ไม่ เพื่อ ได้ จะ ตั้ รับ งใจ สิ่ง ไว้ นั้น ใช่บางทีเราเข้าไปอ่านโดยแบบไม่รู้ตัวแบบกดเข้าไปแล้วแบบมันเจอมันก็แบบเครียดเพราะว่าตีเป็นคนคิดมาก ครับ ใช่ เป็นคนอยากให้ทุกคนชอบเราไหม ไม่ถึงกับอย่างนั้นครับแต่ หมาย ว่า ถึงว่าเข้าใจไหมว่าโลกมันมีความชอบไม่ชอบไม่เหมือนกัน มีความเข้าใจค ยอ รับ มรับได้ ยอมรับได้แต่ว่า แค่พอเจอในสิ่งที่เราแบบไม่ได้ตั้งใจไว้ ไม่เคยเจอมาก่อนมันก็แอบแบบตั้งตัวไม่ทัน แล้วช่วงที่ผ่านมามันมีวิธีในการวางยังไง หรือมันยังสะสมอยู่บ้างอะไรเงี้ยมันตอนนี้เจอนี่เป็นยังไง โอ้ยแต่ถามว่าทุกวันนี้มีกังวลไหมมี แต่ว่าดีขึ้นเยอะมาก ครับ เพราะว่าเมื่อก่อนเคยรู้สึกว่า พอเจอฟีดแบ็กที่มันแย่แล้วเราปรับปรุงตามหรือว่าอะไรที่มันมากเกินไป มันก็ไม่ดี ทุกวันนี้พี่ๆมามีหรือว่าป้าหรือว่าใครๆที่เป็นแบบพี่ๆแฟนคลับเนี่ยก็บอกอยู่เสมอว่า เป็นตัวเองไปเถอะเป็นตัวเองในแบบที่ให้เขารักก็พอทำดีที่สุดแล้วอะไรอย่างเงี้ย ใช่ทำดีที่สุดแล้วแล้วมันก็จะมีอีกนะในชีวิตเนี่ย ใช่ มันต้องยอมรับก่อนว่ามันจะมีสิ่งเนี้ยการติ หรือการอ่านสิ่งที่มันรบกวนใจเราไปจนตาย แต่นี่ก็คืออีกคนหนึ่งที่บอกตีว่าไม่เป็นไรมันดีแล้ว ของเราล่ะ เรื่องอะไรที่รู้สึกว่าหนักเราก็ต้องทำความปรับจูนเข้าใจในช่วงนี้เพราะว่าที่ผ่านมาเรื่องการฝึกการเทรนใช่ไหมคุณก็ผ่านมาหมดแล้วอะมันเป็นเรื่องอะไรนอกเหนือจากการทำงาน ผมว่าอาจจะเป็นคอมเมนต์ที่ตัดสินเราในขณะที่ยังไม่ได้ดูมั้งครับ ครับ ใช่
เขาไม่ได้ตัดสิน ที่ตีหมายถึงคืออันนี้แหละ ครับแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งอาจจะเป็นตัวเองนะครับที่ประเมินตัวเองอยู่ตลอด คุณมีเสียงในหัวที่ประเมินตัวเองตลอด ใช่ครับเราไม่ได้ทำในแค่ในพาร์ทนักแสดงแต่ว่าเรามีวงด้วยตอนนี้ก็คือเป็นวงเดียวกันนั่นแหละเป็นแบบ ชื่อว่า ชื่อ Dex ครับ D DEXX Double Dex มาจากอะไรครับ มาจาก diverse Element elements of XX กี่คน มี6 คนครับ ครับแล้วยังไงเสียงในหัวมันพูดว่าอะไรบ้าง ที่เคี่ยนตัวเองเนี่ย เช่น คือเอาจริงเราเดบิวต์ตอน พฤษภาคมมิถุนาปีที่แล้ว ปีที่แล้วครับตั้งแต่งานเดบิวต์อะตั้งแต่ช่วงฝึกซ้อมเนี่ยต่างๆ งานเดบิวต์งานอะไรต่างๆนู่นนี่ผมแบบรู้สึกเฟลกับตัวเองตลอด ใช่ เพราะรู้สึกว่าตัวเองทำได้ไม่ดีเลย มันห่างหายจากสิ่งที่เราทำไปก่อนนั่นเนี่ยเพราะว่าผมเคยเดบิวต์มารอบหนึ่งครับรู้สึกว่าตัวเองเก่งกว่านี้ ใช่ แล้วคำพูดที่รู้สึกกับตัวเองเราจะพูดเช่นอะไรบ้างฉันทำไม่ได้เหมือนครั้งที่แล้ว ฉันไม่ดีสักทีหรือมันคืออะไรอ่ะ ถ้าเสียงในหัวคือแบบ ไม่ชอบเลยว่ะหรือแบบทำไมมันทำได้แค่นี้ แล้วมันก็วนแบบนี้เรื่อย ใช่ครับเราเครียดเรากดดันตัวเอง ยิ่งกดดันตัวเองยิ่งทำไม่ได้พอมางานกีฬาสีของค่ายอันนั้นเป็นงานแรกที่รู้สึกว่าโอเค ตัวเองร่างเดิม กลับ กลับ มา มาละเพราะว่าน่าจะเป็นเสียงในหัวก่อนขึ้น ๆ ครับ ว่าสเตจนี้เป็นของเรา เสดีของเรา มันคือคำที่ได้ยินมาตลอด อืม ตอนอยู่วงเก่า แต่ไม่ได้ยินจากตัวเองได้ยินจากแบบพี่ในวง แล้วเรากลับมามีเสียงนี้ในหัวในวันนั้นเลยเรารู้สึกว่าวันนั้นเราปล่อยจอยได้ มันอาจจะฟังดูประดับประเดอในคอนเทนต์วันนี้นิดนึงแต่พี่อยากจะลองทำเอ็กซ์ไซส์กับปอนิดนึงคือ ครับ คำที่เราอาจจะชมตัวเองในวันเนี้ยถ้าคุณถอดออกมาจากตัวเองแล้วก็เห็นคนที่ชื่อปอคนเนี้ยมาถึงวันนี้ได้ คุณจะชมตัวเองว่าอะไรบ้าง อาจจะเก่งมากที่ยังทำอยู่ เก่งมากที่ยังทำอยู่มีอะไรครับ ยากจังเลยชมตัวเอง อะไรอีกันเล่นๆเป็นเอ็กซ์ไซส์อยากลองทำคุณไม่ใช่ตัวเองอยู่นะตอนนี้ คุณเป็นคนอื่นนะที่มองกลับมา เก่งมากที่รีแลกซ์มากขึ้นพูดเก่งขึ้นนิดนึง พี่ว่าคำพูดแบบนี้เนาะร้องดีเก่งมากทำได้ดีขึ้น มันอาจจะต้องหยอดกับตัวเองเสมอเพราะเสียงในหัวบางทีมันอยากจะวิจารณ์มากกว่าชม พวกเราก็ต้องก้าวผ่านให้ได้คือ ความคิดที่ว่าเขาจะรู้สึกยังไงกับเราฉันดีพอสำหรับเขาไหมเขาจะชอบฉันไหมหรือแม้กระทั่งว่าฉันไม่โอเคฉันต้องดีกว่านี้แล้วมันก็กดดันคนที่เป็นเบื้องหน้าอย่างนี้ดีกว่าจนมันหลายคนก็เป็นซึมเศร้านะหลายคนก็ทนไม่ไหวแต่พี่ว่าเรื่องดีๆของคุณมีเยอะมากเขาปรับโหมดนิดนึงโหวันนี้กลายเป็น2คนที่คนจับตามองมากที่สุด2คนที่คนอยากติดตามผลงานต่อไปหลายคนที่ดูแล้วมีความสุขนี่เรากำลังนั่งคุยกันอยู่งั้นชีวิตมีแต่เรื่องโคตรดีเลยสำหรับคุณ2คนในวันนี้ก็อยากให้จำไว้ในวันที่มันเศร้าหรือมันแย่นะว่าคุณประโยคที่เปิดตั้งแต่วันแรกทุกแรกคือ you made it เรามาไกลแล้วและที่เหลือก็เป็นแค่โบนัสของชีวิตนะครับเนาะเป็นยังไงบ้างกับแฟนๆที่ติดตามตอนนี้เพราะว่ารู้ว่าอยู่ในวงการนี้มันก็ต้องบริหารหลายอย่างพร้อมๆกันโดยเฉพาะความแฮปปี้ของแฟนๆด้วยเป็นยังไงบ้างก็ต้องอ่านต้องดูคอมเมนต์ใช่ไหมแล้วก็ต้องเจอด้วย ผมว่าอย่างแรกเลยเป็นเมนหลักของผมมาตลอดคือการทำผลงานทุกงานให้มันดีที่สุดผมรู้สึกว่าแฟนๆทุกคนทุ่มเทกับเรามากๆไม่ว่าจะเป็นแบบการมาหาเราหน้างาน บางคนอาจจะมาจากต่างจังหวัดต่างประเทศหรือว่าบางคนอาจจะต้องเก็บเงินหลายๆคนก็อาจจะยังเรียนอยู่อะไรเงี้ยอาจจะต้องเก็บเงินแบบเป็นเดือนเลยเงี้ยเพื่อมาคอนเสิร์ตเราแค่วันเดียวอะไรเงี้ยหรือบางคนเป็นหน้างานอาจจะไม่เห็นเราเลยด้วยซ้ำเลยเรารู้สึกว่าเรา respect เขามากๆในการในความรักที่เขามีให้เราเนี่ยเรารู้สึกว่าทุกผลงานอยากทำให้เต็มที่คุ้มค่าที่เขาซัพพอร์ตเราใช่เรื่องอื่นๆก็คงเป็นอย่างที่เราไม่หายไปจากโซเชียลให้เขาแบบได้เห็นหน้าเราให้ได้แบบหายคิดถึงบ้างไม่ค่อยได้มีโอกาสสัมภาษณ์คู่อย่างนี้ใน Woody Talk นะครับถ้าใครไปดูก็จะนานทีต้องบอกเลยว่าอาจจะมีเหตุผลที่พี่ได้แบบเลื่อนไปดูคลิปของคุณในวันนั้น
คือไม่มีอะไรบังเอิญอย่างนี้ดีกว่าแล้วกลับมาเพราะว่าจากเดิมที่เราคิดว่าเราอาจจะไม่ได้รู้จักกันหรือหมายถึงว่าไม่ได้อินแต่ปรากฏกลายเป็นว่าเราอินเหมือนหลายๆคนที่อินกับงานที่คุณรังสรรค์ออกมาก็ระหว่างที่คุยกันอยู่นี่ก็อยากจะบอกหลายคนนะครับว่าเปิดมาดูคอนเทนต์ของ Woody หลายคนยังไม่ทราบว่าดูคอนเทนต์ของเราแต่อาจจะไม่ได้กดติดตามประมาณ 70% ของคนที่ดูเนี่ยอาจจะลืมไปนะครับดังนั้นดูอยู่ตอนนี้ก็ฝากกดติดตามณตอนนี้ด้วยนะครับที่มาว่าอยากให้พี่พูดประโยคเหล่านี้และพี่ก็เพิ่งทราบว่ามันมีหลายๆคำที่สามารถทำท่าทางต่างๆนานาได้พี่ก็เลยอยากจะขอท้าให้ตีกับป๋อเนี่ยทำดูซิว่าทำได้กี่ท่าน่ารักเนาะโอเคพร้อมไหมท่าที่1ท่าแรกมามิ โอเคครับ 1 2 3มามิทำมากี่ล้านครั้งละ โห เยอะมากคือเอาจริงๆถ้าสากลจริงๆเขาบอกว่าเป็นครึ่งใจข้างแก้มใช่ไหมครึ่งใจแต่ว่ามันเกิดจากการที่ตอนที่ยังไม่มีพาร์ทเนอร์เวลาอยู่วงสัมภาษณ์สื่อเราจะพูดไม่เก่งเราเป็นคนไม่กล้าพูดเลยเมื่อก่อนเพราะกลัวพูดไปเราจะพูดผิดพี่ๆเขาบอกว่าถ้าไม่รู้จะพูดอะไรให้พูดนี้นะมามีเราก็เลยติดมาใช่ก็เลยเป็นมามีแบบนี้เวลาอยู่บนเวทีก็เข้าเลยท่า2ครับมา1 2 3มาฟีลลิ่งมันคืออะไรไอ้ท่าเนี้ยเหมือนจริงๆวันนั้นเราถ่ายซีรีส์ร่วมกับเธออยู่ครับแล้วพี่ที่ดูแลเราถ่ายคลิปอยู่อะไรในใจติก็โดนบันดาลเหมือนแบบว่าคิดคำนี้ขึ้นมามันแบบว่าเหมือนมาชวนมาเล่นกันมานี่เร็วอะไรอย่างเงี้ยมาอะไรต่อมาท่าที่3ครับมาบ็อกแบ็ก1 2 3อธิบายสิอันนี้เป็นหูหมาคือแล้วมันบ็อกแบ็กยังไงอ่ะนั่นสิ จริงๆศัพท์นี้น่าจะมาจากพี่ๆเหมือนกันเขาบัญญัติขึ้นมาบอกว่าเป็นเหมือนน้องหมาบ็อกแบ็กพี่เข้าใจว่าเหมือนหมามันกำลังจะแบบมันเรียกเราปะไม่ใช่ใช่ไหมนี่เรียกเราปะน่าจะเป็นฟีลแบบหมาบ็อกแบ็กแบบบ็อกแบ็กขี้เล่นอะไรอย่างเงี้ยป่ะขี้เล่นอีโมจิประจำตัวเขาเป็นหมาหรอแทนในโซเชียลอะไรอย่างเงี้ยคนรู้แต่เขาจะเป็นหมีขาวเพราะว่าเมื่อก่อนเขามีชื่อด้อมด้วยตอนนี้ชื่อด้อมเขาก็คือเจ้าชายน้ำแข็งไม่ใช่ป่ะแฟนคลับเรียกว่าเจ้าชายน้ำแข็งแต่ว่าชื่อด้อมด้อมเหลี่ยวเป็นองครักษ์แห่งดินแดนน้ำแข็งหูเบียวมากตอนนั้นองครักษ์แห่งดินแดนน้ำแข็งคือมีคำย่อไม่มีเพราะเมื่อก่อนเขาเป็นคนนิ่งจริงพี่วูดดี้มันแข็งขนาดนั้นเลยเหรอวะเมื่อก่อนคือหน้าเดียวเลยครับพี่วูดดี้ลองไปดูครับว่าเขาเป็นคนแบบนิ่งมากเมื่อก่อนถ้าเที่ยวตอนนี้เขาเปลี่ยนไปเยอะมากต่อมาหมูติดปั่น1 2 3มันไม่ใช่ไม้เหรอทำไมเดี๋ยวนี้เขาแค่โดยการใช้ลิ้นมันท่านี้มันมาจากยังไงเล่าที่คือติว่ามันน่าจะมาเป็นแบบคืออันนี้ไม่ใช่ท่าของเราเองไม่ใช่ท่าของเราแต่ว่ามันน่าจะมาเป็นเซตเดียวกันกับตอนช่วงร้อนในเพราะใช้ลิ้นเหมือนกันเพราะเป็นคนในลองร้อนในซิแรกๆเรายังงงร้อนในคืออะไรเตียงเบะป่าพี่เนี่ยเป็นร้อนในจริงๆอ่ะพี่เขาบอกไม่ใช่ทำแบบนี้ให้เอาลิ้นดุนแก้มร้อนในให้แบบร้อนในคนไทยนี่เคยจีบมากแล้วเขาบอกจริงครับคนพี่ว่าไม่มีประเทศอื่นที่เขามีไอดอลเขาต้องมาทำท่าแต่หมูติดฟันได้เป็นแบบThailand only แล้วอินเตอร์แฟนที่เขาเข้าใจป่ะผมว่าเข้าใจเยอะขึ้นแบบเวลาเราไปแบบว่าแฟนมีตอะไรต่างประเทศเนี่ยเขาก็เริ่มอินเตอร์แฟนนะครับคือช่วงนี้ตีโดนขอหมูติดฟันเยอะมากแล้วเหมือนเคยแบบเลื่อนเจอแบบใน TikTok ครับบอกว่ากลายเป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรงานอดิเรกของตีไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยทำหมูติดฟันต่อมาจุ่มแก้ม1 2 3มันคือจุ่มแก้มเอาแก้มจุ่มกันก็เป็นการสอนพี่ไปในตัวนะก็คือถ้าใครบอกพี่ว่าจุ่มแก้มก็เอาแก้มไปติดกันใช่ครับน่ารักมากครับต่อมาปิดโบ1 2 3พญานาคน้อย1 2 3มันอมอะไรอ่ะมันยังไงมันน่าจะมาจากรูปปั้นเป็นรูปพญานาค
3 ตัว ที่เป็นสีเขียวสีฟ้าสีแดงหรือเปล่าครับ แล้วมันก็จะพอง พองๆแค่ ๆท่า8ครับ อันนี้ท่าฮิตเลย จุ๊บเหนี่ยว1 2 3อันนี้น่าจะบ่อยสุด นี่คนนี้บ่อย ครับ หน้า คือ เขาเข้ากับท่านี้ด้วย ใช่ หน้าเนี่ยหน้าเท่าเข้ามาก จริงๆเขาเวลาเขายี้เขามีหนวดแมว ใช่ ใช่ไหมครับเขาเรียกว่า ใช่ หน ปะ วดแมว ต้องไปฉีดป่ะ อ้าวใช่มันเป็นแบบมันเป็น มีครั้งหนึ่งอ่ะ เป็นเบเนฟิตนั่นแหละแล้วเขาขอสมมติมี 3,000 คนเลยอ่ะขอไปแล้วเป็นพันอ่ะ ทุกแมวอะนะ ใช่จุ๊บแมวอ่ะ ผมก็ทำเป็นพันรอบอะ ฮะ เดี๋ยวปุ๊บเดี๋ยวปุ๊บ เวลามีตอย่างเงี้ยเหรอ ใช่ครับ เหรอ แบบตอนไฮบายปะ ใช่ตอนไทยว่า พี่ทำไม่เคยได้เลยท่าเนี่ยพี่ไม่เข้าใจจังหวะว่า เดี๋ยวพี่โชว์ให้คนดูก่อนนะเขาทำให้พี่ดูก่อน1 2 3 ครับ จุ๊บปุ๊บโอเค ดูนะ อุ้ยได้อยู่ ได้ปะวะพี่ครับบอกไม่ได้ แต่พี่วูดดี้แค่ พี่ต้องลดอะไรเพิ่มอะไรวะ เมื่อกี้พี่วูดดี้เงยหน้าแบบนี้พี่วูดดี้แค่หันไปข้าง แล้วมือไปก่อนป่ะ ๆมือไปก่อนนะมือไปก่อน เดี๋ยวนะ เอ้ย ได้ปะ อะไรอย่างนั้นประมาณนั้นครับ ใช่ ทุกครั้งที่เขาถ่ายก็ไม่ได้พี่ก็กูยอมแพ้แล้วต่อมาช้อนตา1 2 3 จริงๆได้อยู่ต่ำกว่า ต้องต่ำกว่า ช้อนตาอธิบายสิ มันเด็ก มันคือสำหรับคนที่ดูแล้วไม่เข้าใจ นจะเป็นตาแป๋วๆอะครับ เออ คือเอาจริงๆอ่ะ คือมันเกิดจากการที่เหมือนแบบเขาเวลานั่งอยู่หรือว่าอะไรเงี้ยบางทีเขาจะชอบแบบนั่งแบบนี้นั่งสบายๆแบบพอหันมามันจะเป็นจังหวะที่หันมาตาแป๋วๆอะครับ ใช่ มันก็น่ารักครับน่ารัก น่ารักดีเนาะ ใช่มัน ท่าสุดท้ายครับ หมดแล้ว เอา เรียบร้อย หมดแล้ว นี่ หมดแล้ว ก็คือเป็นอะไรที่แบบน่ารักเป็นยังไงบ้างครั้งแรกที่เราได้เจอกัน อุ้ยรู้สึกรีแลกซ์มากรู้สึกสบายมาก ตอนแรกๆอาจจะเก่งๆนิดนึงเพราะว่ารู้สึกว่า เห็นพี่วูดดี้มา เห็น นาน วูดดี้ มาก มานานแล้วแบบคือนานมากหมายถึงว่าเห็นรายการแล้วมันไม่ใช่ไงน ที่ นะครับ รู้สึกก็มีไม้เท้าอยู่ หมายถึงว่า คือรู้ เรา สึก ได้ ว่า โตมาด้วยกัน ใช่แล้วก็เหมือนที่เราเคยดูแบบมีแต่แบบ มีแต่คนแบบดังๆอะ คนดังๆมาแล้วก็แบบว่ามีพี่วูดดี้จะสัมภาษณ์แบบว่าจริงจังมากอะไรอย่างเงี้ยเราแรกๆก็เลยจะเก่งๆนิดนึง แต่ว่าตอนแรกที่เห็นคิวว่าจะได้มารายการพี่วูดดี้คือดีใจมาก ใช่ครับอุ้ยได้เป็นวูดดี้ท้อง ใช่ครับ พี่ก็ดีใจนะ เพราะว่าเดือนละที่เราได้มีโอกาสลงคิวกันจนกระทั่งมีวันนี้แล้วด้วยความบังเอิญหรือไม่นะแต่คิดว่าน่าจะเป็นโอกาสที่ดีที่หลายคนที่กำลังสนใจทั้งคู่ก็จะได้มีโอกาสดูกันแบบลึกซึ้งประมาณหนึ่งวันนี้ไม่ได้ดิฟมากนะครับ แต่ก็ค่อนข้างดิฟอยู่ในบางเรื่องที่ ใช่ ในวันนี้อาจจะไม่ค่อยได้เห็นได้พูดมากนักแต่อย่างน้อยอยากให้ทุกคนได้รู้สึกแบบที่วูดดี้รู้สึกก่อนหน้านี้คือความน่ารักความตั้งใจแล้วก็ความเพียรมากเพียรโคตรดีกว่าใช้คำนี้ เพียรโคตรจะเป็นคำพิเศษที่จะฝากไว้ให้กับตีป๋อเลย เพราะว่าความเพียรเนี่ยมันไม่เพียงพอในยุคนี้ แต่เพียรโคตรเนี่ยโคตรเพียรเนี่ยเป็นคุณสมบัติสำคัญที่ทำให้คุณไปต่อได้ เพลียนใช่ไหมครับ เพียรเป็นเพียรพยายาม เพียนพยายาม อ๋อเพียนตอนแรกในหัวคือ เพียนเหรอ เพียน ก็ได้อยู่ หวังว่าจะได้มีโอกาสมา connect กันอีกนะครับในคอนเทนต์ต่างๆ หรือว่านอกรายการเผื่อจะได้มีโอกาสเป็นกำลังใจคุณ จะมีคอนเสิร์ตจะมีอีเวนต์อีกทีเมื่อไหร่ จริง ที่จริงเรามีแพลนว่าจะมีแฟนคอนครับ แต่ว่า ๆแฟนคอนซีรีส์ ของซีรีส์ดุ้งกับเธอครับ ครับ ครับ แต่ว่ายังไม่ได้เคาะว่าที่ไหนหรือว่าเดือนไหน ใช่ กำลังดูอยู่ มีเดินทางไปต่างประเทศไหมครับ หมายถึงว่าถ้าเป็นแฟนมีต ครับ แบบว่าเล็กๆอะไรเงี้ยมีครับมี อาจจะมีครับอาจจะมี วันนี้ต้องขอบคุณทั้งคู่นะครับที่มาคุยกันในวันนี้แล้วก็คงต้องได้เจอกันอีกเร็วๆนี้แน่ๆขอให้โชคดีกับทุกๆอย่างที่จะเกิดขึ้นในชีวิตคุณทั้งคู่ต่อจากนี้ไป ขอบคุณครับ ขอบคุณมากครับพี่วูดดี้ ครับ